วันนี้แท็กทีมกันครับร่วมมือกันปะทะกันระหว่างSS 103กับ SK 104ช่วยกันตอนครับโดยวันนี้ก็ที่อยู่ปากบ่อก็ใช้รถดำสายแบกไอ้หนุ่มเกมจิคอยส่งให้สายแบกบอกว่างานลมมากครับกว่าจะได้แต่ละบ่อไม่ใช่ง่ายพอดินมันเป็นดินโคลนดินเละๆอยู่บางทีทำงานได้ครึ่งวันก็ต้องตากดินไปส่งไปตรงนั้นนะครับส่งไปเนี้ยพาไปเพื่อจะถมเลยครับวิ่งแค่2 คันเพราะว่าพื้นที่มันจำกัดครับการวิ่งนี่เสร็จไปแล้วก็ประมาณ 30-40% ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งเลยนะของงานมันทำลำบากมากครับนี่โกเบโก้ที่ยืนอยู่ก็ต้องใช้เพลเหล็กอยู่ด้วยครับเสี่ยงจมได้ทุกเมื่อครับรถขุดยอดฮิตกับปะทะกับรถขุดยอดกระแสครับใช้กันเยอะอยู่กับเจ้าพวก SK 140 LC Super XM เนี่ยทำงานมานานติดยศแล้วครับ3V ถึงกับไม่ทันเลยครับความจุบุ้งกี่ก็ไม่เท่ากันด้วยฮีโน่ปะทะอิซูซุครับวันนี้มาเป็นสายแบก พ
อนนี้เก็บสโลปเก็บอะไรไปแล้วด้วยครับดูฝีมือสโลปอะใช้แผ่นเหล็กพังมาแล้วครับแผ่นเหล็กเสียหายดูครับเพราะว่าการที่เชื่อมไว้มันหลุดออกพันแท็กไปเลยครับก็เลยเอาขึ้นมาหนุ่มยอดฮิตกับหนุ่มกระแสไม่ทันนะไม่ทันเยอะครับเยอะครับยอมรับว่าดินเยอะมากไปเทก็ต้องล้างดำครับเที่ยวต่อเที่ยวเลยครับการล้างดำเพราะว่ามันติดดำเกินครับไม่ไหวตอนเทก็เทไม่ค่อยลงครับ
นี่ก็เป็นบ่อพักน้ำเลยครับบ่อพักน้ำคันสองชั้นครับหรือว่าอีกชั้นหนึ่งเขาเรียกว่าชานครับถ้าไม่ขุดเป็นชานแบบนี้ก็ แนวตีนคันก็อาจจะไหลลงได้ครับมันจะไม่อยู่ ก็เลยทำเป็น2 ชั้นดูครับถ้าไม่ยืนบนแผ่นเหล็กจะอะไรจะเกิดขึ้นครับดูครับโอ้โห